Money. I owed him up. I owed him up. No, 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 no. I owed him up.ลองแต่ดูไหมลองไหมหลงบ้าไม่น่าหรอบอกเลยว่าคล้องแคล่คนนี้อร่อย I'm so sorry. I owed him up. I'm so sorry.
โอเค รู้ว่าร้านมีเมนูอะไรบ้างแล้วแบบเดาๆดู อ้าวเราได้ยินได้ไงอ่ะ อ๋อไม่ได้ยิน โอเค ได้ยินไหมเนี่ย ไม่ได้ยินโอ้ก็ว่าอยู่นึกว่าได้ยิน สรุปได้ยินไหมเนี่ย ไม่ได้ยินเนาะ ก็ว่าอยู่ใครจะไม่ได้ยินวะเรายังไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินอะไรกันล่ะ อลิสอีทวิปหลิงออมค่ะ ระหว่างหลิงกับออมชิมสูตรต้นตำรับที่ชิมอันนี้ให้ นี่พี่อเล็ก อ๋อข้าวเนี่ยถ้าตอนนี้พี่อเล็กไม่อยู่เราก็ได้กินกัน2 คนนะผมไม่ไปไหนหรอกเป็นไงล่ะผิดหวังก็ดิผมไม่ไปผมนั่งอยู่นี่แหละนั่งแทรกข้างในนี่